ซันสวีทนะครับมีการส่งออกไปยังต่างประเทศใน 7-80% ลูกค้าประมาณ 50 กว่าประเทศ 200 กว่าถึง 300 รายลูกค้าทั่วโลกฟิวเจอร์ฟู้ดของเราเป็นเรื่องอาหารเพื่อสุขภาพมินิแฟคทอรี่นี้ก็ด้วยความร่วมมือในการสนับสนุนของทุกๆฝ่ายสเต็กโฮลเดอร์ทุกส่วนผมอยากจะให้ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ธุรกิจเกษตรและอาหารอุตสาหกรรมเป็นความยั่งยืน